สวัสดีครับชาวโซเชียลแคมผมพลทหารแมวเหมียวครับวันนี้ผมอยากจะมาบอกความในใจสำหรับบ้านที่ผมอยากได้ My Home is Me ผมอยากได้บ้านที่เป็นสัดเป็นส่วนมีเนื้อที่ให้ผมได้ออกกำลังกายแข็งแรงและก็มีห้องสำหรับร้องคาราโอเกะตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ไว้ซื้อบ้านอยู่นะครับจะไปกู้K Home Loan บ๊ายบาย